ค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องของ KJ อีกแล้วนะคะวันนี้ KJ จะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋าใบเล็กๆน่ารักแบบนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะก็จะคล้ายๆกับตัวกระเป๋าใบที่แล้วนะคะในวิดีโอที่แล้วที่ KJ ได้สอนถักไปนะคะในส่วนด้านบนเขาก็จะมีวิธีการถักก็จะคล้ายๆกันนะคะส่วนด้านล่างนี่นะคะเราจะใช้เป็นการถักGranny Square นะคะก็คือเป็นแผ่นเดียวกันแล้วก็ค่อยมาถักเป็นตัวด้านบนแบบนี้ก็ใบนี้นะคะขนาดจะอยู่ที่ประมาณ30เซนติเมตรนะคะถ้าเป็นความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ27เซนติเมตรนะคะใบนี้ก็คือน่ารักมากๆเลยอันนี้ก็จะเป็นด้านในก็ถ้าใครมีกระดุมแม่เหล็กนะคะ KJ แนะนำนะคะให้ติดกระดุมแม่เหล็กด้านในของกระเป๋าแบบนี้นะคะเวลาใส่ของจะได้ไม่หล่นนะคะถ้าใครมีนะคะเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะใส่ไว้ด้านในก็ดีเหมือนกันเลยนะคะเพราะว่าด้านข้างตรงเนี้ยเขาจะมีความตื้นนิดนึงนะคะเวลาใส่ของเนี่ยของอาจจะหล่นร่วงได้นะคะนี่ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการถักกันเลยนะคะค่ะสำหรับอุปกรณ์ในวิดีโอนี้นะคะ KJ จะใช้เชือกฟอกนะคะขนาด2มิลนะคะสีหลักก็จะเป็นสีขาวนะคะ KJ จะใช้อยู่ที่ทั้งหมด180 กรัมส่วนสีที่2ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะตัวนี้จะใช้อยู่ที่30 กรัมแล้วก็ตัวนี้นะคะอีกสีหนึ่งนะคะก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ10-20 กรัมส่วนเข็มจะใช้เข็มเบอร์5/0นะคะหรือว่าขนาด3มิลเราก็จะมีเป็นกรรไกรเข็มเก็บปลายไหมแล้วก็สติชมาร์กเกอร์นะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะโอเคค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นในตัวฐานของกระเป๋ากันก่อนเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆพันสลิปน็อตแต่ตัวสลิปน็อตตัวนี้ KJ จะพันให้มันมีความใหญ่นิดนึงนะคะนี่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปนะคะ3โซ่แบบนี้นะคะรวมตรงนี้ด้วยก็จะเป็นทั้งหมด4โซ่นะคะนี่นะคะอันนี้1 2 3ตรงนี้เราจะไม่นับนะคะสำหรับมือใหม่นะคะก็ใช้สติชมาร์กเกอร์นะคะมาร์กตรงโซ่ที่3ไว้นะคะตรงโซ่3ตรงนี้เราจะนับเป็น1หลักนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก 2x นะคะลงไปตรงโซ่แรกแบบนี้นะคะถ้าใครไม่สะดวกที่จะถักแบบนี้นะคะก็ให้ใช้เป็นการเริ่มต้นโดยการทำเป็นเมจิกริงนะคะแบบนั้นก็ได้เหมือนกันเลยนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆถักโซ่2ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปตรงช่องเดิมตรงนี้นะคะทั้งหมด3F ค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นถักโซ่2แล้วก็ถัก 3F นะคะลงไปในช่องเดิมค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะถักโซ่2แล้วก็ถักอีก 3F นะคะลงไปตรงช่องเดิมเลยค่ะนี่นะคะเราก็จะมีทั้งหมด4ชุดนะคะตรงนี้3หลักตรงนี้3 เราก็จะมีทั้งหมด4ชุดนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก F นะคะลงไปตรงโซ่3ตรงนี้นะคะตรงโซ่3ตรงนี้1F เพื่อปิดจบแถวตรง 1F ตรงนี้ก็จะมาแทนเป็นโซ่2นะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่2ค่ะ
หลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงไป 2F ตรงโซ่2ตรงนี้ให้เพื่อนๆใช้ Stitch Marker มาร์กไว้นะคะเพราะว่าตรงโซ่2ตรงนี้เราจะนับเป็น1หลักด้วยนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราเว้น3หลักแบบนี้นะคะหลังจากนั้นถัก 3F ค่ะลงไปในช่องถัดไปตรงนี้นะคะแบบนี้นะคะนี่จากนั้นถักโซ่2ค่ะแล้วก็ถักอีก 3F นะคะลงไปในช่องเดิมค่ะนี่นะคะอันนี้เราก็จะได้มุมโค้งที่1ของชิ้นงานแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะเว้น3หลักถัก 3F ลงไปในช่องถัดไปค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นถักโซ่2ค่ะแล้วก็ถักอีก 3F นะคะลงไปในช่องเดิมค่ะนี่อันนี้เราก็จะได้มุมโค้งที่2แล้วนะคะจากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำซ้ำนะคะเว้น3หลักถัก 3F ในช่องถัดไปจากนั้นถักโซ่2แล้วก็ถักอีก 3F ลงไปในช่องเดิมแบบนี้นะคะมาจนถึงนี่ตรงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราได้มุมโค้งของชิ้นงานนะคะมุมโค้งที่3แล้วนะคะเราก็จะมาตรงชุดสุดท้ายตรงนี้นะคะก่อนหน้านี้นะคะเราได้ถัก 3F ลงไปแล้วใช่ไหมคะก็คือมี 2F แล้วก็โซ่2ตรงนี้จากนั้นนะคะเราก็จะเว้น3หลักแล้วก็ถัก 3F นะคะลงไปในช่องถัดไปหลังจากนั้นให้เพื่อนๆถัก F นะคะลงไปตรงโซ่2ตรงนี้นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3นะคะเราก็จะถักโซ่2หลังจากนั้นเราจะถัก 2F นะคะลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะมือใหม่อย่าลืมมาร์กโซ่ที่2ไว้นะคะเพราะว่าตรงโซ่ที่2ตรงนี้จะนับเป็น1หลักนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆข้าม3หลักนะคะแล้วก็ถัก 3F นะคะลงไปตรงช่องว่างตรงนี้นะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเว้น3หลักแล้วก็ถัก 3F ลงไปในช่องถัดไปค่ะแบบนี้นะคะพอเรามาถึงตรงนี้นะคะที่เป็นมุมโค้งใช่ไหมคะเราก็จะถักโซ่2เพื่อทำมุมโค้งนะคะหลังจากนั้นถัก 3F นะคะลงไปในช่องเดิมเลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเว้น3หลักถัก 3F นะคะลงไปในช่องถัดไปค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็มามุมโค้งที่2ตรงนี้ใช่ไหมคะเราเว้น3หลักถัก 3F ลงไปในช่องถัดไปค่ะโซ่2เพื่อทำมุมโค้งนะคะหลังจากนั้นถัก 3F ลงไปในช่องเดิมค่ะนี่นะคะเราก็ได้มุมโค้งที่2แล้วนะคะเราจะทำซ้ำนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะอันนี้เราก็ได้
มุมโค้งนะคะทั้งหมด3มุมโค้งแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาในชุดสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็จะเว้น3หลักถัก 3F นะคะลงไปในช่องถัดไปแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะถักปิดจบงานด้วย F ค่ะลงในโซ่ที่2นะคะ F ตรงนี้จะมาแทนเป็นโซ่ที่2ของมุมโค้งในแต่ละมุมโค้งแบบนี้นะคะนี่แถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะ KJ จะถักให้ดูเป็นตัวอย่างอีก1แถวนะคะในแถวที่4แถวอื่นๆเราก็จะทำซ้ำเหมือนแถวที่4เลยนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆถักโซ่2ค่ะหลังจากนั้นถัก 2F ลงไปในช่องเดียวกันนะคะอย่าลืมนะคะตรงโซ่2ตรงนี้เราจะนับเป็น1หลักนะคะหลังจากนั้นเราจะเว้น3หลักแล้วเราจะถัก 3F ลงไปตรงช่องถัดไปแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะเว้น3หลักถัก 3F ลงไปในช่องถัดไปค่ะนี่นะคะหลังจากนั้นพอเรามาถึงมุมโค้งของชิ้นงานใช่ไหมคะให้เราเว้น3หลักถัก 3F นะคะลงไปตรงโซ่2ตรงนี้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นถักโซ่2เพื่อทำมุมโค้งแล้วก็ถักอีก 3F นะคะลงไปในช่องเดิมนะคะนี่เราก็จะได้มุมโค้งแรกแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะทำซ้ำเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือเว้น3หลักถัก 3F นะคะลงไปตรงช่องว่างตรงนี้หลังจากนั้นเว้น3หลักถัก 3F นะคะลงไปในช่องว่างตรงนี้พอเรามาถึงมุมโค้งตรงนี้ให้เราเว้น3หลักแล้วก็ถัก 3F ลงไปตรงช่องตรงมุมโค้งตรงนี้นะคะหลังจากนั้นถักโซ่2เพื่อทำเป็นมุมโค้งแล้วก็ถักอีก 3F ลงไปในช่องเดิมทำซ้ำแบบนี้นะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้เลยค่ะค่ะพอเราถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆเว้น3หลักถัก 3F นะคะลงไปในช่องเดียวกันช่องถัดไปตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก 1F นะคะลงไปตรงโซ่2ตรงนี้เพื่อปิดจบงานนะคะเพื่อปิดจบแถวแบบนี้แถวที่4เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่5ขึ้นไปนะคะเราจะถักเหมือนแถวที่4เลยก็คือเราจะขยายด้านข้างทั้ง4ข้างแบบนี้นะคะให้มันใหญ่ขึ้นนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ประมาณ15แถวนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้ใหญ่กว่านั้นก็ให้เพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปถ้าอยากได้เล็กกว่าของ KJ ก็ให้ลดจำนวนแถวลงนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่ KJ ถักครบ15แถวแล้วนะคะค่ะนี้ KJ ก็ถักนะคะมาจนได้ทั้งหมด15แถวนะคะขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณ31เซนติเมตรนะคะนี่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ให้ถักเพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปอีกนะคะถ้าอยากได้เล็กกว่านี้ก็ให้ลดจำนวนแถวลงนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะในแถวที่16นะคะเราก็จะถัก X นะคะรอบชิ้นงานแต่ว่าเราจะถัก X กับ V นะคะก็คือเราจะเริ่มให้ตัวกระเป๋านะคะมันเริ่มเป็นทรงกระเป๋ามากขึ้นนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆถักโซ่1หลังจากนั้นนะคะถัก X ลงไปในหลักแรกโดยการแทงลงไปนะคะตรงช่องตรงนี้เกี่ยวไหมขึ้นมาค้างไว้แบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นเราจะแทงลงไปในหลักถัดไปแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง3ห่วงแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักแรกของแถวนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะใช้สติ๊กมาร์กเกอร์นะคะมาร์กหลักตรงนี้ไว้นะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราจะถัก x ค่ะ 1x จากนั้นเราจะถัก a ค่ะ a ก็คือ2หลักรวบเข้าด้วยกันนะคะก็แทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะจะได้2ห่วงบนเข็มหลังจากนั้นแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาเราก็จะมี3ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะก็เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง3ห่วงอันนี้ก็คือ A นะคะหรือว่าเป็นการลดจำนวนหลักเราจะถัก x แล้วก็ a สลับกันไปนะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะเดี๋ยว KJ จะทำให้ดูอีก1ชุดนะคะนี่ก็คือถัก x หลักตรงกลางตรงนี้นะคะ 1x หลังจากนั้นถัก a ค่ะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาจะมี2ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาจะมี3ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง3ห่วงค่ะนี่หลังจากที่เราถัก A เราก็จะมาถัก X แล้วก็ถัก A ค่ะนี่นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีในชุดสุดท้ายตรงนี้นะคะอีกนิดนึงนะคะพอเราถักมาถึงมุมโค้งตรงนี้ใช่ไหมคะหลักตรงกลางตรงนี้เราก็จะถัก x ใช่ไหมคะนี่พอมาถึงมุมโค้งตรงนี้เราก็จะถัก a แบบนี้นะคะก็คือแทงเข็มลงไปในหลักตรงนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาหลังจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเราก็จะมี3ห่วงบนเข็มแบบนี้แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง3ห่วงแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงไปในช่องเดิมตรงนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน3ห่วงนี่นะคะเราจะถัก A 2 ครั้งนะคะตรงมุมโค้งของชิ้นงานทุกมุมโค้งเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักสเต็ปเดิมนะคะก็คือถัก x หลังจากนั้นก็ A ค่ะนี่แบบนี้นะคะนี่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงนี่ชุดสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็จะถัก 1x หลังจากนั้นเราจะถักอีก 1a นะคะลงก็คือแทงเข็มลงไปในหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาหลังจากนั้นแทงเข็มลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน3ห่วงนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะนี่นะคะแถวที่16เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะในแถวที่17นะคะเราก็จะถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆถักโซ่1หลังจากนั้นถัก x ลงไปในหลักแรกนะคะแล้วก็ใช้สติ๊กมาร์กเกอร์นะคะมาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะนี่นะคะพอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะ KJ จะเปลี่ยนสีไหมนะคะ KJ ก็จะตัดไหมสีครีมออกนะคะ
ก็ให้เพื่อนๆนะคะเอาสติ c มาร์กเกอร์ออกแล้วให้เพื่อนๆนะคะใช้เข็มนะคะแทงลงไปตรงหลักที่2จากนั้นแทงกลับมาในหลักสุดท้ายนะคะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นหลักแรกของแถวที่17นะคะนี่อันนี้เราก็เหลือปลายไหมไว้แบบนี้หรือใครจะเก็บงานไปเลยก็ได้นะคะเดี๋ยว KJ จะถักเก็บปลายไหมตรงนี้เอานะคะนี่แถวที่17เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราจะมาถักในตัวปากของกระเป๋ากันนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะนับจากหลักแรกที่เราได้เก็บปลายไหมไปใช่ไหมคะไปทั้งหมด31หลักนะคะก็คือแล้วแต่เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจะมาร์กส่วนไหนก็ได้แต่ขอให้มันเป็นฝั่งนี้นะคะนี่หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมามาร์กอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามนะคะแบบนี้ให้ได้ทั้งหมด31หลักเหมือนกันหรือว่าให้เท่ากับฝั่งด้านนี้ของเพื่อนๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะในขั้นตอนต่อไปนะคะเคเจะใช้เป็นสีฟ้านะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆนะคะพัน slip knot จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆแทงลงไปในหลักแรกนะคะแบบนี้เราก็เกี่ยวไหมลอดผ่านแล้วก็ถักโซ่1หลังจากนั้นก็ถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะให้ครบทั้งหมด31หลักนะคะหรือว่าจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนถึงหลักที่มี stitch marker อยู่ที่เพื่อนๆใช้ stitch marker มาร์กไว้นะคะก็มือใหม่นะคะให้ใช้ stitch marker มาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งในการเริ่มต้นแถวนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถักครบ31หลักแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ต่อไปนะคะในแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นก็พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นก็ถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแบบนี้นะคะนี่นะคะในแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่3ขึ้นไปนะคะเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นถัก x ให้ครบ31 x นะคะ KJ จะถักทั้งหมด7แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่ถักครบ7แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้น KJ ก็จะถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมนะคะแล้วเราก็จะทำแบบนี้นะคะเหมือนกันเลยกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็เดี๋ยว KJ จะโชว์ให้ดูการเริ่มต้นนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆพัน slip knot เหมือนเดิมเลยจากนั้นนะคะเราก็จะแทงลงไปตรงหลักที่มี stitch marker อยู่ถักโซ่1หลังจากนั้นก็ถัก x ลงไปในทุกๆหลักก็คือเราจะทำเหมือนกันเลยนะคะกับฝั่งนี้ทำให้ครบทั้งหมด7แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้ KJ นะคะก็ถักเสร็จนะคะอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่2ฝั่งก็จะประมาณนี้เลยนะคะก็ให้ถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ให้นำไหมอีกสีหนึ่งมานะคะที่เพื่อนๆจะใช้อะค่ะจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆพัน slip knot
แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงไปตรงหลักแรกตรงนี้หลังจากนั้นก็เกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะจากนั้นก็ถักโซ่นะคะถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด40โซ่ค่ะโอเคค่ะหลังจากที่ถักโซ่นะคะจนได้ตามจำนวนที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะสำหรับตัวหูจับของกระเป๋านะคะจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะมาเชื่อมต่อกับฝั่งนี้นะคะโดยการที่เราจะถัก X ลงไปนะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราจะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแบบนี้ก็ให้ถักเก็บปลายไหมด้านหลังไปด้วยเลยนะคะนี่นะคะพอเราถักมาจนถึงตรงนี้ใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆถัก X ลงตรงนี้เลยนะคะนี่แบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะนี่ถัก X ลงไปในทุกๆหลักนะคะมาจนถึงฝั่งนี้พอเราถักมาจนถึงฝั่งนี้เราก็จะถักโซ่นะคะให้เท่ากับฝั่งนี้นะคะของ KJ ถักอยู่ทั้งหมด40โซ่ใช่ไหมคะหลังจากที่ถักโซ่นะคะครบ40โซ่ก็มาเชื่อมต่อกับฝั่งนี้แล้วเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักแบบนี้มาจนถึงนี่เลยค่ะจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะโอเคค่ะอันนี้หลังจากที่เราถักนะคะรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะก็เราจะแทงลงไปปกติแบบนี้เลยนะคะนี่เราจะถักลงไปแบบนี้นะคะนี่ก็ถ้าใครนะคะมือใหม่ก็ให้มาร์กตรงนี้ไว้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆถัก X นะคะวนรอบชิ้นงานนะคะมาจนถึงนี่จุดที่เราเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะถักเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือถัก X วนรอบชิ้นงานนะคะเพิ่มอีก3แถวรวมแถวตรงนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นทั้งหมด4แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคค่ะนี้ KJ ก็ถักนะคะครบทั้งหมด4แถวแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้ตรงหูจับตรงนี้นะคะใหญ่กว่านี้ก็ให้เพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปนะคะถ้าอยากได้เล็กกว่านี้ก็ให้ลดจำนวนแถวลงนะคะก็หลังจากนั้นนะคะ KJ ก็จะตัดไหมนะคะแล้วก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเพื่อเก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะเจไม่แน่ใจว่าไหมสีนี้จะเห็นชัดหรือเปล่านะคะก็เห็นไหมคะอันนี้หลักที่1หลักที่2ให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในหลักที่2ตรงนี้แบบนี้นะคะแล้วก็แทงกลับลงมาในหลักสุดท้ายตรงกลางตรงนี้นี่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะ KJ ก็จะถักตรงขอบด้านนอกตรงนี้นะคะก็ KJ จะเปลี่ยนสีไหมเริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะ
พัน slip knot แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเริ่มจากด้านข้างของกระเป๋านะคะก็ให้เพื่อนๆแทงลงไปตรงด้านข้างของกระเป๋าตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่1ล็อกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะแบบนี้นะคะเราก็จะถักวนรอบชิ้นงานเลยนะคะกลับมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้ KJ ก็ถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วก็จะตัดไหมได้เลยนะคะหลังจากนั้นก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมปิดจบงานเหมือนเดิมเลยนะคะให้เพื่อนๆแทงลงไปในหลักแรกตรงนี้นะคะแล้วก็แทงกลับมาในหลักสุดท้ายแล้วก็เก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักด้านในตรงนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะเราก็ใช้ไหมสีเดิมนะคะแล้วก็พัน slip knot หลังจากนั้นนะคะเราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะนี่เกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่หนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานนะคะพอมาถึงตรงนี้เราก็จะถัก X ลงไปในทุกๆหลักนี่นะคะวนมาจนถึงนี่จุดที่เราเริ่มต้นเลยค่ะโอเคค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วเราก็จะตัดไหมเราก็เก็บปลายไหมเหมือนเดิมเลยนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเราจะทำฝั่งนี้นะคะด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ KJ ไปติดป้าย handmade มานะคะตัวป้าย handmade ตัวนี้นะคะเดี๋ยว KJ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะเผื่อใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์นะคะแล้วก็ไปซื้อตามกันได้นะคะนี่เสร็จแล้วเขาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะหากใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยว KJ จะรีบกลับมาตอบให้นะคะยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ KJ ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ KJ ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้ KJ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ